สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to รายการสุขภาพดีกับเอ็ดดี้นะคะวันนี้เอ็ดดี้สโตนมาอยู่กับเรานะคะ Founder แล้วก็ CEO ของบริษัท Touchstone ที่รู้จักกันดีนะคะในนามของเจ้าของบริษัทCEO Life นี่เองนะคะ Hello Eddie Good morning, Perry. Good evening, I should say to everyone. And it's so nice to have this chance to talk. ค่ะเวลาของเราเป็นเวลากลางคืนนะคะเวลาค่ำของเอ็ดดี้เป็นเวลาเช้านะคะเอ็ดดี้ก็คือยินดีที่ได้มาคุยกับพวกเราอีกแล้วนะคะ So how is the situation there in America? People might need to know here in Thailand. Yeah. So as of March of 2021, things are getting a lot better. Our illness rates have declined and the death rates have declined. And you can kind of feel life getting back to normal. แพรรี่บอกว่าขอให้อัปเดตสถานการณ์หน่อยนะคะว่าทางอเมริกาเป็นไงบ้างนะคะซึ่งเอ็ดดี้ก็บอกว่าเดือนมีนาปีนี้นะคะก็ถือว่าจำนวนผู้ป่วยน้อยลงแล้วก็จำนวนผู้เสียชีวิตก็น้อยลงด้วยเช่นกันค่ะ So today Eddie what are we going to share with Thai people about the health issue I mean the trick or whatever We're going to talk about gut healthวันนี้นะคะเรื่องที่เราจะคุยกันก็คือเป็นเรื่องของสุขภาพของลำไส้หรือว่าสุขภาพของระบบย่อยอาหารนะคะเพราะว่ามันจะเป็นทั้งระบบเลย Yes go ahead Yes and we're going to particularly talk about something called leaky gut วันนี้นะคะเราก็จะพูดเหมือนในเรื่องของกรดไหลย้อนนะคะ I guess that most of the audience has heard of the term leaky gut beforeซึ่งเอ็ดดี้เข้าใจว่าเราหลายๆคนจะเคยได้ยินคำนี้นะคะซึ่งแพรรี่ว่ามีคนมีอาการนี้กันเยอะเลยนะคะในปัจจุบัน Yes a lot of people don't realize how much of the gut plays a role in your overall health คือเราอาจจะไม่เข้าใจหรืออาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะคะว่าระบบหมายถึงระบบย่อยอาหารหรือลำไส้ของเรามีผลต่อสุขภาพของเรามากๆเลยค่ะTo give you an example, your gut and your intestines, there's more than 4,000 square feet of surface area. ซึ่งcan you repeat the number again, please? 4,000? Yes. Yeah, your gut and your intestines combined for 4,000 square feet of surface area in your body. ซึ่งระบบลำไส้ของเราเนี่ยนะคะระบบย่อยของเราเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเทียบเป็นตัวเลขแล้วก็คือว่าอยู่ที่ประมาณ 4,000 ตารางฟุตเลยนะคะในกับพื้นที่ในตัวเราเนี่ยนะคะ Your gut acts like a selective barrier. It can release nutrients from food into your body, but it can protect you from bacteria and toxins. ซึ่งลำไส้ของเราเนี่ยนะคะสามารถที่จะกินอาหารที่เรากินเข้าไปนะย่อยเข้าสู่ระบบของเรานะคะหรือว่าปกป้องเราจากพวกเชื้อโรคอะไรต่างๆด้วยเช่นกันนะคะ Leaky gut is when your body's unhealthy and bacteria or toxins or partially digested food can leak out of the gut into the soft tissue and the bloodstreamคือถ้าเกิดว่าเราพูดถึงในเรื่องของกรดไหลย้อนหรือว่าในความหมายเนี่ยนะคะก็คือเมื่อระบบลำไส้ของเราเนี่ยไม่แข็งแรงไม่ดีนะคะไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยก็จะทำให้พวกจุลินทรีย์เชื้อโรคต่างๆเนี่ยก็คือว่าจะย้อนกลับเข้าไปในระบบร่างกายของเราแล้วก็ในระบบเลือดของเรานั่นเองนะคะ This can lead to inflammation. It can lead to discomfort with gas and bloating and stomach cramps.ก็คือถ้าเกิดเรามีอาการเหล่านี้เนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เกิดการอักเสบเนี่ยในร่างกายนะคะแล้วก็รู้สึกว่าไม่สะดวกไม่อึดอัดในตัวเรานั้นนะคะแล้วให้มีแก๊สในร่างกายเราด้วย It can even lead to diarrhea and something called irritable bowel syndrome or sometimes it's called IBSหรือบางทีทำให้เราท้องเสียนะคะหรืออันนึงก็คือจะมีอาการที่เขาเรียกว่า IBS เดี๋ยวเราก็มาฟังต่อนะคะว่าคืออะไร I would imagine you see advertisements on your television for drugs to treat IBS because it's such a big issue around the world คือเอ็ดดี้บอกว่าเราอาจจะเคยเห็นโฆษณาเนี่ยนะคะที่มียาที่ใช้กับอาการที่เราเรียกว่า IBS เนี่ยนะคะซึ่งจะมีโฆษณาเนี่ยทั่วโลกเลยนะคะ When you have gut
issues, leaky gut, you can also have skin problems like excess acne, rosacea, or even eczema. คือถ้าเกิดว่าเราแพทย์ขอใช้ทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะก็คือ leaky gut เนี่ยถ้ามีอาการเหล่านี้เนี่ยผลที่ตามมาทำให้เราเป็นสิวได้นะคะหรือก็เป็นพวกภูมิแพ้พวกเอ็กซิม่าอะไรพวกนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ It can lead to all kinds of digestive issues from an overgrowth of bacteria or even issues with yeast. คือถ้าเรามีอาการตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีผลกับระบบการย่อยอาหารของเราแล้วก็จะมีผลกับยีสต์ในร่างกายของเราด้วยเช่นกันนะคะ Even issues such as diabetes or all kinds of vulnerabilities to chronic diseases, even vulnerabilities to cancers, because toxins and partially digested food can cause chronic inflammation. พอเรามีอาการเหล่านี้เนี่ยนะคะสิ่งที่ตามมาพอระบบย่อยอาหารเรามีปัญหายีสต์ในร่างกายเราสูงขึ้นไปเนี่ยอาจจะทำให้เราเป็นเรื่องของโรคเบาหวานนะคะหรือว่ามีอาการป่วยเรื้อรังหรืออาจจะทำให้เกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งได้ด้วยนะคะเพราะว่าผลจากการที่เรามีท็อกซินเนี่ยนะคะก็คือสารพิษจากระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยมากเกินไปก็คือทำให้เรามีอาการเหล่านี้ได้ค่ะ People can also develop rheumatoid arthritis or other joint pain because of leaky gut and digestive health issues. จากสาเหตุตรงนี้เนี่ยนะคะไม่ใช่หลายคนนะคะก็อาจจะทำให้เราพัฒนาเนี่ยกลายไปเป็นโรครูมาตอยด์หรือว่าการเจ็บปวดตามข้อต่างๆได้ด้วยเช่นกัน Oh so many issues เนาะ Eddie That's right. And if you don't do something about it and you continue to have this problem with your gut, it can develop a long-term autoimmune response in your body and lead to things like lupus. คือถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรเราไม่ดูแลระบบลำไส้ของเราเนี่ยให้ดีเนี่ยนะคะนั่นก็คือจะมีผลกับระบบเรื่องของภูมิคุ้มกันเราได้นะคะคืออาจจะเป็นโรคภูมิแพ้ภูมิตัวเองอะไรพวกนี้เลยนะคะน่ากลัวนะคะฟังแล้ว So people with gut issues, their skin doesn't look good. They can have problem with headaches and migraines, and most of them are just they feel bad. They don't have energy. They're chronically fatigued. คือถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องของระบบลำไส้เนี่ยนะคะก็คือทำให้รู้ว่าผิวหนังของคนเราเนี่ยนะคะจะทำให้ผิวหนังดูไม่สดใสนะคะทำให้เกิดปัญหาว่าทำให้ปวดหัวอาจจะมีอาการของไมเกรนดูแล้วก็คือว่าไม่มีพลังงานจะเหนื่อยตลอดเวลานะคะ And because so many of your mood hormones are produced in your gut, it can lead to depression or mood imbalances. เพราะว่าอีกสาเหตุหนึ่งเนี่ยนะคะเพราะว่าในอารมณ์หมายถึงว่าฮอร์โมนที่ผลิตทางด้านอารมณ์ของเราเนี่ยนะคะมันก็จะผลิตมาจากในลำไส้ของเราด้วยเช่นกันนั่นก็หมายความว่าจะทำให้เราเกิดรู้สึกเขาเรียกว่ารู้สึกแย่ๆไม่สดชื่นรู้สึกเครียดอะไรกับชีวิตได้นะคะ Yeah. So I made a little list I wanted to share with everybody about things you can do to improve your gut health.เดี๋ยวเอ็ดดี้เขาจะมาเสนอแนะวิธีของเรานะคะว่าถ้าอย่างนั้นแล้วจากที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยเราจะมาดูแลระบบลำไส้ของเรายังไงดีนะคะเพื่อทำให้ลำไส้เนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ So the first thing is to eat more directly prepared foods instead of processed foods that are prepackaged and pre-made.คืออันดับแรกเลยเนี่ยนะคะเอ็ดดี้แนะนำว่าเราควรจะต้องกินหรือรับประทานอาหารที่เราทำมาแบบทำเองกินเองเลยนะคะพยายามเลี่ยงอาหารที่แบบเตรียมมาเรียบร้อยแล้วใส่ในแพ็กเกจอะไรพวกนี้นะคะพยายามหลีกเลี่ยงนะคะ So lots of fresh fruits and vegetables นั่นก็หมายถึงว่าผักผลไม้สดๆเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นนะคะ And then also fermented foods.So things like kimchi or fermented soy foods or any type of fermented food is good for your gut bacteria. อันดับที่2นะคะที่เป็นสิ่งจำเป็นเลยก็คือว่าให้เราหาพวกผักเนี่ยนะคะก็คือว่าอย่างเช่นพวกกิมจิหรือเต้าหู้อะไรเนี่ยนะคะที่เข้าไปหมักไปดองอะไรประมาณแบบนี้นะคะอันนี้ขออนุญาตถ้าเกิดพูดผิดนะคะคืออาหารเหล่านี้มันจะมีประโยชน์เพราะมันมีแบคทีเรียที่ดีกับลำไส้ของเรานั่นเองค่ะ
for someone with leaky gut, they may also consider trying to eat gluten-free food because gluten can be difficult for an unhealthy gut to digest. แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าคนที่มีปัญหาเรื่องของระบบลำไส้เนี่ยนะคะพยายามที่จะหลีกเลี่ยงพวกอะไรที่เป็นกลูเตนนะคะเพราะว่ามันทำให้ย่อยยากนั่นเองนะคะ Physical exercise such as walking, yoga, even breathing exercises are good for gut health. การออกกำลังกายที่ดีนะคะอย่างเช่นง่ายๆอย่างเช่นการเดินการออกโยคะนะคะแล้วก็การหายใจก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยได้นะคะ And if you have a stressful life, it's bad for your gut, so you want to manage your stress. แล้วถ้าเกิดว่าชีวิตมันมีแต่ความเครียดเราจะต้องจัดการความเครียดให้ดีนะคะ This is the main point. It's difficult. It's a big deal, right? If you have a lot of stress. คือถ้าเกิดว่าเรื่องของความเครียดเนี่ยเป็นปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญเลยนะคะที่รู้สึกว่าคนเราจะมีกันเยอะเลย Yes. You also want to try to limit the amount of sugar in your diet and limit the amount of alcohol that you drink. แล้วก็เราควรที่จะพยายามจำกัดปริมาณให้น้อยเลยนะคะก็คือในเรื่องของน้ำตาลแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะที่เราดื่มกัน Also, anti-inflammatory drugs such as ibuprofen are not good if you have gut issues. แล้วก็ยาอย่างเช่นยาที่พวกอะไรป้องกันยาแก้อักเสบอะไรแบบนี้นะคะพวกไอบูเฟนหรืออะไรต่างๆเหล่านี้จะไม่ดีเลยนะคะกับระบบลำไส้ของเรา So things you can do to help manage your gut are high fiber foods. สิ่งที่เราทำได้เลยนะคะที่เราจะช่วยจัดการดูแลระบบลำไส้ของเราก็คือว่ากินอาหารที่มีไฟเบอร์มีกากเยอะๆนะคะ So even something like the greens drink that we have that has fiber in it, right? You can even use a good fiber supplement, but you need to get fiber in your diet. คือเราควรจะที่เมื่อกี้เอ็ดดี้บอกนะคะว่าเราจะต้องกินอาหารที่มีกากมีใยอาหารเนี่ยนะคะในผลิตภัณฑ์ของเอ็ดดี้เองเนี่ยนะคะคือตัว Green Juice เนี่ยนะคะก็จะมีตัวกากใยอาหารนี้ด้วยเช่นกันนะคะควรจะเราเพิ่มเข้าไปในอาหารแต่ละมื้อของเราด้วย We also know that CBD, cannabidiol, that comes from hemp is also good for restoration of your gut. So if you can get CBD, that's important. แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน้ำมันกัญชาในที่นี้เนี่ยของบริษัทเนี่ยก็คือว่ามันจะไม่มีตัวที่ทำให้เมาเนี่ยนะคะเพราะน้ำมันกัญชาที่สกัดแล้วของทางบริษัทเนี่ยมันก็คือจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ระบบลำไส้ของเราทำงานได้ดีเช่นกันค่ะ You also, and this may be the last advice I'll give, is you want to be careful about the water you're consuming, that it's clean filtered water because toxins they destroy the lining of the gut. And so heavy metals, environmental pollutions are very bad for your digestive system. อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เป็นเรื่องสุดท้ายที่เอ็ดดี้จะฝากพวกเราไว้ทุกคนก็คือว่าในเรื่องของน้ำที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยนะคะควรจะต้องให้มั่นใจว่าเป็นน้ำที่สะอาดนะไม่ปนเปื้อนกับพวกสารพิษโลหะหนักอะไรก็แล้วแต่นะคะที่อยู่ในน้ำด้วยเช่นกัน So we always encourage people to pay attention to detoxing, and particularly our zeolite drops are developed for detoxing the gut. ซึ่งอันนี้เราก็คือจะเน้นเลยนะคะถ้าเกิดว่าเราจะช่วยให้ลำไส้ของเราทำงานได้มีประสิทธิภาพเราก็ควรจะต้องมีการดีท็อกซ์กันนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ที่อยากจะพูดถึงก็คือว่าอย่างตัวซีโอไลท์ตัวนี้นะคะตัวที่เป็นตัวดรอปตัวหยดเนี่ยนะคะก็จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ลำไส้ได้ดีมากเลยค่ะ Right, so good gut health is about less processed food, clean filtered water, managing stress, and supplementing with good supplements. ฉะนั้นแล้วก็คือว่าสรุปว่าการดูแลระบบลำไส้ของเราเนี่ยให้ดีเนี่ยนะคะก็คือว่าเราต้องกินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะกินผักที่หมักดองเช่นพวกกิมจิพวกอะไรอย่างนี้นะคะน้ำดื่มต้องสะอาดแล้วก็ดูแลเรื่องความเครียดของเราให้ดีนั่นเองนะคะ So the lesson for all of us is to pay attention to our gut because it helps to control our health.
ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากมีสุขภาพที่ดีนะคะเราจะต้องดูแลระบบลำไส้ของเราให้ดีมันมีผลนะคะเพราะว่าแพรรี่เองก็เคยได้ฟังมาก็คือระบบลำไส้จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นสมองของคนนะคะเป็นสมองที่2ของคนเราเลยทีเดียวนะคะOkay, that's very informative, Eddie. Very, very good information. If you want to have overall good health, you got to have a healthy gut, right? That's the lesson. คือสรุปเลยนะคะว่าถ้าเกิดเราอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงเนี่ยเราจะต้องมีระบบลำไส้มีลำไส้ที่แข็งแรงทำงานได้ดีนั่นเองนะคะ Very interesting. Thank you, So, Perry. I would say like sorry to say this for detox for the gut I would say this the pure body right is the It's the perfect size for the gut, and it helps to alkalize the gut, creating an alkaline environment. อย่างตัวดรอปเนี่ยนะคะที่เป็นตัว pure body เนี่ยก็คือจะช่วยเป็นอะไรที่เหมาะกับระบบลำไส้มากแล้วก็คือทำให้ระบบลำไส้ของเราเนี่ยเป็นด่างนั่นเองนะคะ Okay, great, Eddie. Thank you so much for today. Thank you, Perry. We see you again soon, okay? You bet. Yes. Okay. Okay, so we see you next time. ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ Bye bye. บ๊ายบายค่ะถ้าใครมีคำถามก็เขียนมาใต้วิดีโอนี้ได้นะคะวันนี้ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีครั้งค่ะสวัสดีค่ะ